ดูคลื่นแล้วย้อนดูจิตทุกคนคงรู้จักคลื่นคงเคยเห็นคลื่นบางคนอาจชอบดูคลื่นแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความจริงว่าคลื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้เลยที่เราเห็นว่าเป็นคลื่นเรียกว่าคลื่นจริงๆมันคือน้ำในทะเลแท้ๆไม่มีตัวคลื่นอยู่เลยในโลกนี้นอกจากน้ำทะเลนี่คือสภาพที่ไม่มีอยู่จริงของคลื่นคลื่นมีขึ้นมาได้เพราะการประกอบพร้อมเข้าด้วยกันของลมกับน้ำไม่มีลมก็ไม่มีคลื่นไม่มีน้ำก็ไม่มีคลื่นแต่คลื่นก็ไม่ได้อยู่ในน้ำและไม่ได้อยู่ในลมคลื่นเป็นอาการหรือกริยาอาการอย่างหนึ่งของลมกับน้ำพูดง่ายๆสั้นๆก็คือลมกับน้ำทำให้มีคลื่นธรรมชาติทุกชนิดก็เป็นเช่นนี้มันไม่มีอยู่จริงเลยสักอย่างมันมีขึ้นเพราะธาตุต่างๆทำให้มีขึ้นมันดับไปหรือเลิกแสดงอาการแบบนั้นก็เพราะธาตุต่างๆเลิกทำให้มีเช่นคลื่นถ้าลมสงบน้ำก็จะสงบคลื่นก็จะไม่มีเพราะลมกับน้ำไม่ทำให้มีมันจึงมีคลื่นไม่ได้จิตก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันเดียวกันจิตจึงไม่มีเหมือนคลื่นเราดูคลื่นแท้จริงคือเราดูน้ำกับลมมันทำให้มีคลื่นไม่มีตัวตนให้เราดูได้จิตก็เช่นกันเราดูจิตแท้จริงคือเราดูกองธาตุทั้งสี่มันแสดงกริยาอาการต่างๆเราไม่ได้ดูจิตไม่ได้มีตัวตนที่มีคือกองธาตุทั้งสี่คนคิดว่าจิตมีตัวตนเลยคิดว่าจะดูจิตดูแล้วก็เห็นเหมือนดูคลื่นคือดูคลื่นก็เห็นน้ำดูจิตก็เห็นกองธาตุแต่ความไม่รู้เห็นน้ำเราว่ามันเป็นคลื่นเห็นกองธาตุทั้งสี่เราว่ามันเป็นจิตเลยคิดว่าคลื่นว่าจิตมีตัวตนจิตคือกองธาตุทั้งสี่มาประกอบพร้อมเข้าด้วยกันทำให้มีจิตเมื่อเลิกประกอบหรือเลิกทำให้ก็เลิกมีจิตเราดูจิตจึงเป็นการดูการประกอบพร้อมเข้าด้วยกันของกองธาตุทั้งสี่มันประกอบเป็นอาการอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนคลื่นที่สูงบ้างต่ำบ้างเราก็เพลินไปแต่แท้จริงเราดูน้ำเพลินไปดูจิตก็เช่นกันเราดูกองธาตุทั้งสี่เพลินไปดูโดยไม่รู้ว่าดูอะไรดูคลื่นยังไม่อันตรายต่อมรรคผลนิพพานแต่ดูจิตนี่อันตรายต่อมรรคผลนิพพานเพราะยิ่งดูจิตยิ่งเชื่อว่าจิตมีจริงมีตัวตนทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ได้ต้องระวังจิตต้องจัดการจิตต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้สารพัดกับจิตนี่คือผลจากการดูจิตเสียเวลาเสียเงินเสียทองกับการดูจิตต้องศึกษาต้องทำอย่างโน้นทำอย่างนี้เพื่อจะดูจิตดูเพื่ออะไรเพื่อรู้จักจิตเพื่อเห็นจิตเพื่อเห็นกองธาตุทั้งสี่ก็ดีใจคิดว่าได้เห็นจิตที่แท้ก็เหมือนเห็นคลื่นเห็นแค่น้ำแล้วคิดว่าเป็นคลื่นดูไม่เบื่อดูจิตก็ไม่เบื่อกองธาตุทั้งสี่มันปรุงเป็นอะไรก็ได้พิสดารพันลึกอย่างไรก็ได้มันเป็นมายาของหลอกลวงพระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นกายไม่มีตัวตนเป็นเรื่องไม่ยากแต่การเห็นจิต
ไม่มีตัวตนเป็นเรื่องยากยิ่งถ้าเช่นนั้นถ้าเราจะดูจิตเราจะต้องทำอย่างไรเราดูจิตได้แต่ดูเพื่อทำยังไงจึงจะเลิกคิดว่ามีจิตผู้หวังมรรคผลนิพพานต้องคิดแบบนี้ประการเดียวคือทำเช่นไรจึงจะเลิกคิดว่ามีจิตได้เสียทีตอนนี้เราคิดว่าเรามีจิตต่อเมื่อใดเราเลิกคิดว่ามีจิตได้สำเร็จบรรลุธรรมทันทีบรรลุธรรมเลยการเลิกคิดว่ามีจิตเป็นประการด่านสุดท้ายของนักปฏิบัติเลยทำสำเร็จสิ้นสุดทุกข์ได้เลยดังนั้นควรพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดีว่าจิตกับคลื่นมีขึ้นเพราะมีการทำให้มีเหมือนกันตัวตนจริงๆของจิตและคลื่นไม่มีเหมือนกันเราดูคลื่นคือเราดูน้ำเราดูจิตคือเราดูกองธาตุทั้งสี่ถ้าอยากพ้นทุกข์ถาวรก็ดูจิตได้แต่การดูต้องเป็นไปเพื่อให้เกิดความรู้จนเลิกคิดว่ามีจิตทำสำเร็จนั่นแหละจึงจะพบนิพพานที่แท้จริงเจริญธรรมสมะสุขโขภิกขุ